สวัสดีค่ะวันนี้พบกับไข่มุก 2 minutes นี่ 1 2วันนี้เราจะมาทานอะไรกันดีคะอู้นั่นก็คือแซลมอนหั่นไม่สวยเลยอะแต่ว่าสดและอร่อยมากมายค่ะนี่เราก็จะหยิบมาก้อนใหญ่ใหญ่แล้วก็จิ้มลงไปในซอสเลยนะคะยั่วยังไงดีพยายามจะทานแบบเรียบร้อยคือต้องห้ามพูดเวลาหัวเราะต้องหัวเราะแบบนี้ หรือเปล่าอาจจะไม่เกี่ยวอะไรกับแซลมอนจิ้มลงไปนะคะเอาเยอะๆหน่อยเยอะค้างอ่ะหวานมากหวานด้วยเค็มด้วยใส่ซอสไงสุดยอดค่ะนึกอะไรไม่ออกก็แซลมอนไปสร้างไขมันดีเพื่อขจัดไขมันเลวนะคะเอ้า